แอบไออากอสตอนที่107 9แห่งศรัทธาเสี่ยวหมิงวิ่งตัวสั่นไปหาจาวเหยาฟันของเขากระทบกันกึกขณะพยายามพูดคุณจาวผมคิดว่าพูดแบบนั้นคงไม่เหมาะนะแม้เสี่ยวหมิงจะไม่เข้าใจที่จาวเหยาพูดแต่เขาก็เข้าใจความหนักหนาของสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่วิญญาณปล่อยก๊าซสีดำออกมารอบๆเหมือนกับหัวหน้าปีศาจปรากฏตัวขึ้นในหนังเสี่ยวหมิงรีบถามขึ้นพวกเราจะทำยังไงดีชายคนนี้แข็งแกร่งเกินไปแล้วเสี่ยวหมิงนั้นเป็นคนขวัญอ่อนคนหนึ่งแม้เพียงเสียงกรอบแกรบยามกลางคืนเขาก็ฉี่ราดกางเกงได้แล้วยิ่งเขาเห็นภาพวิญญาณบินว่อนไปทั่วห้องยิ่งรู้สึกเหมือนหัวใจพร้อมจะหยุดเต้นได้ทุกเมื่อวิญญาณตนนั้นได้ยินสิ่งที่พวกเขาพูดหลังจากโค่นล้มแก๊งคนแปลกไปแล้วมันหันมาให้ความสนใจกับจาวเหยาแล้วก็หัวเราะขึ้นฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะเริ่มเสียใจที่มาที่นี่หรือยังนี่พลังของนายคือเปลี่ยนตัวเองให้เป็นวิญญาณแล้วควบคุมร่างกายของคนนั้นงั้นสิจาวเหยาถามวิญญาณตนนั้นยังคงหัวเราะพลางคิดว่าแม้เจ้าอยากจะรู้พลังของมันก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้อยู่ดีมันสะบัดแขนสร้างพลังที่มองไม่เห็นพุ่งตรงไปหาจาวเหยาแทนที่จาวเหยาจะต้องร้องอย่างเจ็บปวดทรมานจาวเหยากลับหายตัวไปพร้อมกับคนอื่นๆในห้องโถงดวงวิญญาณหลี่ตาดูท่าหมอนั่นจะมีพลังพิเศษเหมือนกันบ้าจริงจาวเหยาเองก็โล่งใจที่พบว่าสามารถซ่อนตัวเองจากวิญญาณตนนั้นได้ผลเขาลองใช้พลังของอลิซาเบธแล้วแต่ไม่สามารถควบคุมได้ถ้าอีกฝ่ายยังอยู่ในร่างวิญญาณแต่พลังภาพลวงตายังใช้ได้ตามปกติเขามองผู้คนที่อยู่รอบตัวก่อนตะโกนออกมาเขาไม่เห็นพวกคุณรีบออกไปจากที่นี่เร็วทุกคนเสี่ยวหมิงยังคงตะลึงและไม่มีใครเชื่อที่จาวเหยาพูดบางคนกรีดร้องโวยวายบางคนคุกเข่าขอร้องความปราณีจากวิญญาณตนนั้นจาวเหยากัดฟันสั่งเสี่ยวหมิงรีบพาพวกเขาออกไปจากที่นี่เร็วจาวเหยาไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะมีพลังอะไรอีกหลังจากกลายร่างเป็นวิญญาณอาจทำให้มีทักษะเพิ่มขึ้นไม่แน่ว่าอาจจะมองทะลุผ่านภาพลวงตาของเขาก็ได้ภาพลวงตาของอลิซาเบธยังไม่สามารถจับต้องและลิ้มรสได้มันยังไม่ใช่ภาพลวงตาที่สมบูรณ์แบบเสี่ยวหมิงเชื่อใจในตัวจาวเหยาจึงทำตามเขาขบฟันก่อนตะโกนก้องเขาไม่เห็นพวกเราตามผมมาทุกคนมองเสี่ยวหมิงอย่างคนโง่แต่เหล่าวิญญาณที่ถูกควบคุมกลับไม่สังเกตเห็นเสี่ยวหมิงจนเขาเกือบถึงทางออกทันใดนั้นทุกคนรีบวิ่งตามไปทันทีนักบวชหยางเป็นคนแรกๆที่วิ่งหนีออกไปเหล่าพระและนักบวชที่รู้สึกตัวต่างก็รีบวิ่งหนีตามไปทันทีบ้าชิปนี่พวกแกแกล้งตายเหรอนักบวชหยางตะโกนท่านเหมาชี้ไปที่วิญญาณก่อนตอบว่าไงนะจะให้เราไปสู้กับสัตว์ประหลาดแบบนั้นได้ยังไงทิ้งให้อเวนเจอร์จัดการเถอะจาวเหยาถอนหายใจโล่งเมื่อเห็นทุกคนกำลังจะหลบหนีได้สำเร็จเขาจะได้คลายกังวลเมื่อไม่มีใครอยู่ที่นี่ระหว่างที่พวกเขากำลังหลบหนีดวงวิญญาณหลักส่งกระแสจิตผ่านอากาศเพื่อหาตำแหน่งของจาวเหยาภาพลวงตางั้นเหรอมันเริ่มเข้าใจพลังของจาวเหยาขึ้นมาแล้วแม้จะรู้สึกว่าตำแหน่งและพื้นที่ดูบิดเบี้ยวไปหน่อยก็เถอะทันใดนั้นมันก็ลงมาจากอากาศเท้าเหยียบลงพื้นเหนือมนุษย์ธรรมดาทั่วไปแต่ความรู้สึกจากการสัมผัสชั้นแม่นยำเมื่อเท้าสัมผัสกับพื้นจาวเหยารีบหยุดเวลาก่อนปล่อยทั้งลูกเตะและลูกต่อยใส่อีกฝ่ายถึงจะดูเหมือนวิญญาณที่จับต้องไม่ได้มันก็ยังเปลี่ยนรูปร่างสัมผัสกับสิ่งของได้อยู่ดีภาพลวงตาของอลิซาเบธไม่สามารถควบคุมสัมผัสและการรับรสหากมันจะใช้ช่องโหว่นี้ก็ต้องทำให้ร่างกายจับต้องได้ก่อนจาวเหยาคิดในใจเมื่อเวลากลับมาเดินด้วยการโจมตีทั้งเตะทั้งต่อยของจาวเหยาทำให้เกิดเสียงอากาศระเบิดในทันทีเสียงระเบิดดังขึ้นในหูของทุกคนพวกเขาหันกลับมามองก็พบร่างกายของวิญญาณระเบิดเป็นเสียงแต่ก่อนที่เขาจะได้ดีใจร่างกายที่ระเบิดไปแล้วกลายเป็นลมกันโชกแรงก่อนกระจายไปทั่วทุกมุมห้องพริบตาเดียวร่างของมันก็กระจายไปอยู่ทั่วทั้งห้องในช่วงเวลาสำคัญภาพลวงตาของอลิซาเบธหยุดชะงักพอจาวเหยาเปลี่ยนไปใช้พลังหยุดเวลาเป็นผลให้ทุกคนปรากฏตัวขึ้นหน้าวิญญาณมันยังรู้ว่าพวกเขาจะไปทางไหนจาวเหยารีบสลับมาใช้พลังของอลิซาเบธและใช้ภาพลวงตาอีกครั้งแต่มันเห็นตำแหน่งของทุกคนแล้วแกช่วยพวกมันไม่ได้หรอกแกจะช่วยใครไม่ได้สักคนมันตะโกนขึ้นเก้าอี้ที่เรียงรายในห้องโถงถูกบดขยี้แตกกระจายทั้งผนังโคมไฟและหลอดไฟต่างแตกเป็นเสียงวิญญาณโจมตีไปทั่วบริเวณที่คนกำลังจะวิ่งลมกระโชกแรงและเร็วจนแทบมาถึงตัวพวกเขาจาวเหยามองภาพตรงหน้าพลางคิดขึ้นหลังจากเปลี่ยนร่างเป็นวิญญาณเขาต้องใช้พลังจิตเปลี่ยนรูปร่างควบคุมวิญญาณและยังเปลี่ยนสสารในร่างกายตัวเองให้เป็นสิ่งที่จับต้องได้อีกเป็นตำนานวิญญาณจริงๆนอกจากฉันแล้วยังไม่เคยเจอใครที่ใช้พลังได้หลายอย่างมาก่อนที่ลำบากคือเจ้านี่ใช้พลังได้4อย่างความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่างของมัน
เป็นพลังที่น่ารำคาญที่สุดที่เจ้าเหยาเคยพบมามันไม่ได้สร้างความเสียหายกับเขาแต่สร้างความยุ่งยากในการโจมตีส่วนอื่นๆแทนกลุ่มคนที่กำลังหนีเห็นลมแรงเข้ามาก็ตะโกนร้องโวยวายภายใต้สถานการณ์เลวร้ายเจ้าเหยายังคุมสติได้อย่างไม่น่าเชื่อเป็นเพราะสภาพร่างกายและพลังมหาศาลที่เขามีฉันคงเดียวคงใช้พลังหยุดเวลาหนีไปได้สบายแต่ถ้าต้องการจะโจมตีจะใช้การโจมตีทางกายภาพไม่ได้เจ้าเหยาครุ่นคิดแม้พลังของเขาจะแข็งแกร่งก็ไม่เป็นผลว่าอีกฝ่ายเป็นวิญญาณเขาไม่รู้ว่าจะจัดการมันยังไงให้รวดเร็วที่สุดแต่ฉันยังมีพลังบิดเบือนเวลาอยู่หากได้รับบาดเจ็บหนักก็สลับไปใช้พลังบิดเบือนเวลาของมัจฉะรักษาได้ทันทีความคิดสุ่มเสี่ยงมากมายผุดขึ้นมาในหัวเมื่อเห็นวิญญาณตัวนั้นกำลังเข้าใกล้ฝูงชนทันใดนั้นเจ้าเหยาปรากฏตัวขึ้นจากภาพลวงตาอีกฝ่ายเห็นเขาก่อนและได้คำรามด้วยความโกรธก่อนจะพุ่งเข้าหาเจ้าเหยาแกฉันเจอตัวแกสักทีมันปล่อยควันสีดำขณะที่พุ่งเข้ามามันหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเมื่อเข้าใกล้เจ้าเหยามากขึ้นมันดูมีความสุขเมื่อเห็นสีหน้ากังวลของเจ้าเหยาได้ตัวแล้วควันสีดำเปลี่ยนรูปร่างเป็นมือพุ่งเข้าใส่ร่างของเจ้าเหยาวินาทีถัดมาเหมือนว่ามันเทเลพอร์ตไปอยู่อีกฝั่งและโจมตีเจ้าเหยาจากทางด้านหลังแต่ก่อนที่ฝ่ามือของมันจะสัมผัสกับเจ้าเหยามันราวกับตกเข้าไปในถ้ำทุกสิ่งรอบตัวพันเปลี่ยนเป็นความมืดมิดมันหลุดมาอย่างอีกโลกหนึ่งสถานการณ์ตรงหน้าทำตัวไม่ถูกมันยังคงสับสนกับโลกที่มันถูกส่งเข้าไปก่อนจะตกใจอ้าปากค้างเมื่อเห็นรถยนต์พานาเมล่าอยู่ตรงหน้าของมันฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน My Love Yunu ด้วยนะครับขอบคุณครับ